สวัสดีครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะครับ วันที่ 3 มกราคม 2026 ปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐที่บุกเข้าไปจับตัวประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรแห่งเวเนซุเอลาได้ถึงกลางกรุงกาลากัสเลย ค่ะ เป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกจริงแต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 เนี่ย มันเคยมีความพยายามที่คล้ายกันเป๊ะๆเลยนะ ๆ แต่ผลลัพธ์นี่ โอ้โห เรียกได้ว่าหนังคนละม้วนเลยนะคะ ใช่ครับ ทั้งที่เป้าหมายคือคนเดียวกัน สถานที่เดียวกัน แต่บทสรุปนี้ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย ครั้งหนึ่งคือความล้มเหลวแบบน่าอับอายมาก ส่วนอีกครั้งคือความสำเร็จทางทหารที่สมบูรณ์แบบ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันถึงปฏิบัติการ2 ครั้งนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมปฏิบัติการกีเดียนในปี 2020 ถึงได้พังไม่เป็นท่า และอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ Operation Absolute Resolve ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งขนาดนี้ ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันก็รวบรวมมาจากรายงานข่าวแล้วก็บทวิเคราะห์ จากหลายแหล่งที่ตามติดเรื่องนี้มาตลอด ยุทธเบื้องหลังแล้วก็ผลลัพธ์ของทั้งสองครั้งมันต่างกันตรงไหน เพื่อจะได้เข้าใจว่าอะไรคือปัจจัยชี้ขาดจริงๆ ระหว่างความพ่ายแพ้กับชัยชนะในโลกยุคใหม่ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของความผิดพลาดทั้งหมดเลยดีกว่า ปฏิบัติการกิเดียนที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2020 ผมว่าหลายคนอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำนะ เพราะมันจบเร็วมาก มันเป็นปฏิบัติการที่ค่อนข้างแปลกมากค่ะ คือคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลสหรัฐโดยตรง อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการร่วมมือกันของ3กลุ่ม คือมีกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเวเนซุเอลา มีทหารเวเนซุเอลาที่ลี้ภัยออกมา และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มีอดีตทหารหน่วยรบพิเศษสหรัฐหรือ Green Berets 2 คนเข้าไปร่วมด้วย เดี๋ยวนะครับ มี Green Berets ด้วย ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ทำสัญญาผ่านบริษัททหารรับจ้างเอกชน ที่ชื่อว่า Silver Corp USA คือหน่วยรบพิเศษ Green Berets นี่คือระดับอัวกะทิเลยนะ แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องน่าอับอายไปได้ล่ะครับ นั่นแหละค่ะ คือความย้อนแย้งของเรื่องนี้ พอมีชื่อทหารอเมริกันเข้าไปพัวพันแน่นอนว่าฝั่งมาดูโรก็ชี้เป้าไปที่รัฐบาลสหรัฐทันทีเลย ครับ แต่รัฐบาลสหรัฐในตอนนั้นก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะว่า ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง และแผนของพวกเขาคืออะไรครับ ฟังดูเป็นการรวมตัวของคนหลายกลุ่มที่เอ่อกำลังพลไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ แผนของพวกเขานี่แหละค่ะ คือจุดที่น่าสนใจ มันทะเยอทะยานมากเมื่อเทียบกับกำลังคนที่มีอยู่แค่หยิบมือเดียว ทะเยอทะยานขนาดไหนครับ ก็คือแผนคือลักลอบขึ้นฝั่งเวเนซุเอลาทางเรือมาจากโคลอมเบีย จากนั้นก็จะบุกเข้าไปจับกุม หรืออาจจะถึงขั้นสังหารมาดูโรเลย โอ้โห แล้วก็หวังว่าจะจุดประกายให้คนทั้งประเทศลุกฮือขึ้นมาโค่นล้มรัฐบาลได้สำเร็จ ฟังดูเหมือนพล็อตหนังฮอลลีวูดเลยนะ แต่นี่คือชีวิตจริง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแผนที่ฟังดูอลังการถึงได้พังลงมา พังแบบไม่เป็นท่าเลยค่ะ ทุกอย่างจบภายในไม่กี่ชั่วโมง ไม่กี่ชั่วโมงเองเหรอครับ ค่ะ สาเหตุหลักมีข้อเดียวเลยคือเรื่องของข่าวกรอง ข่าวกรอง หน่วยข่าวกรองของเวเนซุเอลารู้แผนทั้งหมดล่วงหน้า เหมือนมีคนเอาแผนไปบอกเลยค่ะ เขารู้ว่าจะมาขึ้นฝั่งที่ไหน เมื่อไหร่กำลังพลเท่าไหร่ แปลว่าต่อให้มี Green Berets ที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ในทีม แต่ถ้าข้อมูลรั่วก็คือจบเลยใช่ไหมครับ จบเลยค่ะ เหมือนมีรถแข่งฟอร์มูล่าวันแต่ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นทางโค้งหักศอก ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก พอเรือของพวกเขาเข้าใกล้ชายฝั่ง กองกำลังของเวเนซุเอลาก็ดักซุ่มรออยู่แล้ว ก็โดนถล่มเลยสิครับ ใช่ค่ะ ผลก็คือถูกโจมตีอย่างหนัก มีคนถูกสังหารไปหลายคน ที่เหลืออีกหลายสิบคนก็ถูกจับกลุ่ม ซึ่งในจำนวนนั้นก็รวมถึงอดีต Green Beret ชาวอเมริกันทั้ง2 คนด้วย การจับทหารอเมริกันได้แบบเป็นๆนี่มันเรื่องใหญ่มาก ผลกระทบทางการเมืองที่ตามมาคงจะมหาศาลเลย มันคือของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับมาดูโรเลยค่ะ เขาสามารถใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อได้อย่างเต็มที่ มีการนำตัวทหารอเมริกันที่ถูกจับไปออกโทรทัศน์เพื่อตอกย้ำภาพว่า เห็นไหมเวเนซุเอลาถูกจักรวรรดินิยมอเมริกันรุกรานจริง อ๋อ คือมันทำให้ข้ออ้างของเขามีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย ๆ ใช่ค่ะ เท่ากับว่ามันช่วยสร้างความชอบธรรมให้กับระบอบของเขา แล้วก็ทำให้
ฐานอำนาจแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ทั้งที่เป้าหมายคือการค้นล้มเขาแท้ ใช่ค่ะ มันเป็นผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย มาดูโรใช้เหตุการณ์นี้เป็นข้ออ้างในการกวาดล้างศัตรูทางการเมือง แล้วก็รวบอำนาจด้านความมั่นคงให้เข้มข้นขึ้นไปอีก ๆแล้วฝั่งฝ่ายค้านล่ะครับ ส่วนฝ่ายค้านในประเทศก็เสียเครดิตอย่างหนักเลยค่ะ ถูกประชาชนตั้งคำถามว่าทำไมต้องไปพึ่งทหารรับจ้างต่างชาติทำไมไม่เชื่อมั่นในพลังของคนในประเทศ บทเรียนจากปฏิบัติการกิเดียนนี่มันชัดเจนมากเลยนะว่าการใช้กองกำลังเล็กๆ นอกระบบไปงัดข้อกับรัฐบาลที่คุมหน่วยข่าวกรองกับกองทัพได้เบ็ดเสร็จมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถูกต้องค่ะ มันชี้ให้เห็นสัจธรรมข้อหนึ่งเลยว่า ในสงครามยุคใหม่ ข่าวกรองสำคัญกว่ากำลังพลอย่างมหาศาล อืม ระบอบที่คุมหูตาของประเทศไว้ได้เนี่ยโค่นล้มจากภายนอกได้ยากมาก ซึ่งบทเรียนราคาแพงนี่แหละค่ะที่ถูกนำไปใช้วางแผนปฏิบัติการที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ พอฟังเรื่องความล้มเหลวสุดขีดในปี 2020 แล้ว มาเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน มันเหมือนหนังคนละม้วนจริงๆนะครับ อะไรมันถึงจะเปลี่ยนไปขนาดนั้น จากความพ่ายแพ้ที่น่าอับอาย กลายมาเป็นปฏิบัติการที่เฉียบขาดขนาดนี้ได้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือผู้เล่น ครั้งนี้ไม่ใช่ทหารรับจ้าง หรือกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว แต่เป็น เป็นปฏิบัติการเต็มรูปแบบของกองทัพสหรัฐโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญทางทหารที่ใหญ่กว่า ที่ชื่อว่า Operation Southern Spear เป้าหมายก็ชัดเจนและตรงไปตรงมามาก คือบุกเข้าการากัส จับตัวนิโคลัส มาดูโร และภรรยาของเขาซิเลีย ฟลอเรส เพื่อนำตัวไปขึ้นศาลที่สหรัฐในข้อหาการก่อการร้ายยาเสพติด หรือ narco terrorism ที่ตั้งไว้มานานแล้ว ผมทึ่งกับสเกลของปฏิบัติการครั้งใหม่นี้มากเลยครับ จากเรือไม่กี่ลำ กลายเป็นฝูงบิน 150 ลำ คนละเรื่องเลยค่ะ แล้วขั้นตอนการปฏิบัติการนี่มันเหมือนหลุดมาจากหนังสงครามเลย จุดเริ่มต้นก็น่ากลัวมากแล้ว คือการตัดไฟฟ้าทั่วทั้งกรุงการากัส ใช่ค่ะ นั่นคือการโจมตีทางจิตวิทยาอย่างแรกเลย ลองนึกภาพเมืองหลวงทั้งเมืองที่จู่ๆก็มืดสนิทในตอนเช้ามืดดูสิคะ มันสร้างความสับสนวุ่นวายและตื่นตระหนกได้มหาศาลเลย พอเมืองตกอยู่ในความมืดและโกลาหล ท้องฟ้าก็เปิดโล่ง ฝูงบินกว่า 150 ลำ ซึ่งมีเครื่องบินสเตลส์ล่องหนอย่าง F-35 รวมอยู่ด้วย ก็เริ่มปฏิบัติการทำให้ตาบอดและหูหนวก ทำให้ตาบอดและหูหนวก หมายความว่ายังไงครับ ก็คือการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศทั้งหมดของเวเนซุเอลาค่ะ เป้าหมายหลักคือระบบเรดาร์ทุกแห่ง แล้วก็ฐานยิงขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานที่ทันสมัยอย่าง S-300 กับ Buk M2 อ๋อ ที่ซื้อมาจากรัสเซีย ใช่ค่ะ พอระบบพวกนี้ถูกทำลายหมด กองทัพเวเนซุเอลาก็ไม่สามารถมองเห็นหรือยิงตอบโต้เครื่องบินของสหรัฐได้อีกต่อไป ท้องฟ้าทั้งหมดกลายเป็นของสหรัฐโดยสมบูรณ์ เหมือนเป็นการเคลียร์ทางให้เรียบร้อยก่อนส่งทีมหลักเข้าไป พอระบบป้องกันภัยทางอากาศเป็นอัมพาตแล้ว ก็ถึงคิวของหน่วยภาคพื้นดินสินะครับ ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ก็ตามมาทันที ฝูงเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพล ทั้ง CH-47 Chinook ที่บรรทุกคนได้เยอะๆ แล้วก็ MH-60 Black Hawk ที่คล่องตัว ก็ลำเลียงหน่วยรบพิเศษระดับพกาลาอย่าง Delta Force ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยที่ดีที่สุดของที่สุดในกองทัพสหรัฐ เข้าสู่ใจกลางเมืองหลวงได้อย่างปลอดภัยไร้การต่อต้านเลย นี่คือจุดที่บทเรียนจากปี 2020 ถูกนำมาใช้แบบเต็มๆเลยใช่ไหมครับ ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ข้อแรกคือ ข่าวกรองที่เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง ไม่มีรั่วไหล ไม่เลยค่ะ ครั้งนี้สหรัฐมีข้อมูลที่แม่นยำมากเกี่ยวกับตำแหน่งที่อยู่ของมาดูโร ไม่ใช่แค่บ้านพัก แต่รวมถึงตารางเวลาการเดินทางและเส้นทางหลบหนีที่เป็นไปได้ทั้งหมด พวกเขารู้ทุกการเคลื่อนไหว และข้อ 2 ก็คือกำลังที่ท่วมท้น ครั้งนี้ไม่ใช่กองกำลังหยิบมือแบบครั้งก่อน แต่เป็นการใช้แสนยานุภาพทางทหารแบบเต็มพิกัด เพื่อกดดันทุกจุดพร้อมๆกัน แน่นอนค่ะ นอกจากการโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้ว ยังมีการโจมตีฐานทัพอากาศและจุดยุทธศาสตร์สำคัญอื่นๆ พร้อมกันไปด้วย เพื่อป้องกันการตอบโต้ ใช่ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้กองกำลังที่พักดีต่อมาดูโรสามารถเคลื่อนกำลังมาช่วยได้ทัน เป็นการตัดแขนตัดขาและปิดล้อมเป้าหมายไปพร้อมๆกันเลย มันคือการวางแผนที่ระดับกลุ่มมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วและพร้อมกันจนฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวไม่ทันเลย ใช่ค่ะ แล้วการบุกจับตัวก็เกิดขึ้นหลังจากนั้น หน่วย Delta Force ก็เข้าปฏิบัติการ ถูกต้องค่ะ เมื่อทุกอย่างถูกควบคุมไว้หมดแล้ว หน่วย Delta Force ที่มีข้อมูลเป๊ะๆ แล้วก็ซ้อมแผนนี้มานานหลายเดือน ก็บุกเข้าไปยังคฤหาสน์ที่พักของมาดูโร และสามารถควบคุมตัวเขากับภรรยาได้สำเร็จ โดยใช้เวลาไม่นานนัก แล้วก็พาตัวออกไป
จากนั้นก็นำตัวทั้งคู่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปส่งที่เรือรบ USS Iwo Jima ที่จอดรออยู่ในทะเลแคริบเบียนก่อนจะถูกส่งตัวต่อไปยังนิวยอร์กเพื่อรอการขึ้นศาล สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของปฏิบัติการที่ซับซ้อนและดุเดือดขนาดนี้คืออะไรทราบไหมครับ คือรายงานเบื้องต้นระบุว่าไม่มีทหารอเมริกันเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว โห มีแค่ผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเอง มันแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบของการวางแผนและการปฏิบัติการเลยค่ะ ทุกอย่างถูกคำนวณมาอย่างดี ความเสี่ยงถูกจำกัดให้น้อยที่สุด มันคือผลลัพธ์ที่ต่างกันสุดขั้วกับปฏิบัติการกิเดียนจริง และตอนนี้พอผู้นำถูกจับตัวไปแบบนี้ สถานการณ์ที่เวเนซุเอลาเป็นยังไงบ้างครับ คงจะวุ่นวายน่าดู ๆ ตอนนี้ยังคงสับสนโอลหม่านอยู่ค่ะ ทางสหรัฐออกแถลงการว่าจะเข้ามาช่วยบริหารจัดการเวเนซุเอลาเป็นการชั่วคราว เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่ปลอดภัยและเป็นระเบียบ แต่ในขณะเดียวกัน รองประธานาธิบดีเดลซี่โรดริเกสก็ประกาศตนเป็นผู้นำรักษาการตามรัฐธรรมนูญทันทีเลยค่ะ แล้วก็ประนามการกระทำของสหรัฐว่าเป็นการลักพาตัว ใช่ค่ะ ท่าทีของนานาชาติล่ะครับ คงจะเสี่ยงแตกน่าดู แตกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนเลยค่ะ มีทั้งกลุ่มประเทศที่สนับสนุนการกระทำของสหรัฐ โดยให้เหตุผลว่ามาดูโรเป็นภัยคุกคาม กับอีกฝ่ายที่ออกมาประนามอย่างรุนแรงว่านี่คือการละเมิดอธิปไตยและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงที่สุด เป็นการกระทำเยี่ยงโจรสลัดในยุคใหม่ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ คือทุกสำนักข่าวใหญ่ๆ ดูจะเห็นตรงกันว่า นี่ไม่ใช่สงครามเพื่อยึดครองประเทศใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก นี่ไม่ใช่การบุกอิรักหรืออัฟกานิสถาน แต่มันคือปฏิบัติการเฉพาะกิจ หรือที่เรียกว่า surgical strike ที่มีเป้าหมายเดียวคือ ตัดหัว ใช่ค่ะ คือกำจัดผู้นำเท่านั้น มันสะท้อนแนวคิดใหม่ของมหาอำนาจที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ แนวคิดที่ว่าอะไรครับ คือแนวคิดที่ว่า แม้การกระทำนี้จะผิดกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ถ้าภัยคุกคามอยู่ใกล้ตัวเรามากพอ เราก็ไม่มีทางเลือกอื่น ซึ่งมันเป็นตรรกะที่อันตรายมาก ถ้าทุกประเทศนำไปใช้ตามกัน โลกคงจะวุ่นวายน่าดู แน่นอนค่ะ นี่จะเป็นกรณีศึกษาที่ถูกถกเถียงกันไปอีกนานเลยในเวทีโลก สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นภาพที่แตกต่างกันสุดขั้วจริงๆนะครับ ระหว่างความพยายามที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าของกลุ่มทหารรับจ้าง กับความสำเร็จแบบสายฟ้าแลบของปฏิบัติการเต็มรูปแบบโดยกองทัพมหาอำนาจ บทเรียนที่ชัดเจนที่สุดจากเรื่องนี้ก็คือความแตกต่างที่เกิดจากองค์ประกอบ 3 อย่างจริงๆ ค่ะ คือข่าวกรองที่แม่นยำกำลังรบที่เหนือกว่าอย่างเด็ดขาด และการวางแผนที่รัดกุม อืม องค์ประกอบเหล่านี้ได้เปลี่ยนผลลัพธ์จากความพ่ายแพ้ในปี 2020 ไปสู่ชัยชนะทางยุทธวิธีที่เด็ดขาดในปี 2026 มันแสดงให้เห็นว่าหากมหาอำนาจตัดสินใจจะทำอะไรอย่างจริงจังแล้ว ผลลัพธ์มันจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลย ครับ และก่อนจะจากกันไป เราอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้คบคิดกันต่อนะครับ ปฏิบัติการนี้อาจจะถือเป็นความสำเร็จในทางการทหาร แต่คำว่าความสำเร็จในระยะยาวสำหรับประเทศเวเนซุเอลาคืออะไร การเปลี่ยนผู้นำด้วยวิธีนี้จะนำพาประเทศไปสู่ประชาธิปไตยที่มั่นคงอย่างที่หวังได้จริงหรือ และที่สำคัญกว่านั้น เหตุการณ์นี้จะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของโลกหรือเปล่า ที่ประเทศมหาอำนาจจะสามารถใช้กำลังเข้าจัดการกับระบอบการปกครองที่ตัวเองไม่เห็นด้วยได้ตามใจชอบ นี่คือคำถามใหญ่ที่อนาคตเท่านั้นที่จะให้คำตอบกับเราได้ครับ